สวัสดีครับ Channel ปอนรีวิวนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่าเข้ามาผิด Channel หรือเปล่าคือจากที่หลายๆคนนะก็เห็นใน IG ของผมนะครับว่าผมเนี่ยมีต้นไม้ค่อนข้างจะหลายต้นแล้วก็สะสมเลี้ยงดูมาหลายพันเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าแบบอยากจะเห็นรีวิวต้นไม้จังเลยนะฮะวันนี้ก็เลยจะเอามารีวิวให้ดูกันนะครับซึ่งต้นที่ผมจะเอามารีวิวเนี่ยก็คือต้น Monstera Albo นั่นเองนะฮะก่อนหน้านี้นะผมเคยรีวิวเจ้าตัว Monstera Albo ไปแล้วแต่ว่าต้นนั้นอ่ะมันเป็นไซส์เล็กมากๆนะครับเป็นไซส์แบบเพิ่งเกิดเลยแหละรอบนี้ก็เลยจะเอาตัว Monstera Albo ที่แบบไซส์ขนาดมาตรฐานเนี่ยมาให้ดูกันด้วยนะครับ Monstera เนี่ยมันมีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับเราจะเคยเห็นตามร้านอาหารร้านกาแฟนะฮะที่มันเป็นต้น Monstera เขียวๆใหญ่ๆอันนั้นน่ะมันจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เรียกว่า Monstera deliciosa ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ขนาดค่อนข้างจะใหญ่นะฮะซึ่ง Monstera Albo เนี่ยถ้าเกิดเอาตามชื่อสายพันธุ์ของเขาเลยนะครับมันจะชื่อว่า Monstera borsiana พันธุ์เนี้ยเวลาเขาด่างนะฮะมันจะติดสีขาวที่ใบซึ่งคำว่า Albo เนี่ยจริงๆแล้วมันแปลว่าด่างขาวนั่นเองนะครับหลายๆคนก็จะเรียกต้นแบบนี้ว่า Monstera Albo ง่ายๆไปเลยนะฮะแทนที่จะเรียกยาวๆว่า Monstera borsiana albo variegata อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะยาวเกินนะฮะแต่ฝรั่งจะเรียกกันแบบนี้นะเขาก็จะเรียกชื่อเต็มกันแบบอลังการมากๆนะฮะโดยที่ Monstera Albo เนี่ยมันเป็น Monstera ที่มีความเลื้อยนะฮะคือหมายความว่าเวลาเราเลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ยก้านมันจะยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วมันก็เหมาะมากเลยที่จะเอาไปเกาะตามพวกหลักเสามะพร้าวนะฮะหรือว่าตามเสาต่างๆคล้ายๆกับภูด่างประมาณนั้นนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นต้นตระกูลไม้เลื้อยเหมือนกันได้แหละโดยที่จุดแตกต่างที่สุดของต้นนี้กับต้น Monstera deliciosa พันธุ์ใหญ่นะฮะก็คือความยาวของตัวก้านเขาครับ Monstera albo เนี่ยคือระหว่างใบกับใบเนี่ยมันจะมีความยาวของก้านเนี่ยเป็นประมาณสัก1 นิ้วเป็นต้นไปค่อนข้างจะยาวเลยทีเดียวแต่ Monstera deliciosa เนี่ยคือใบเนี่ยมันจะชิดกันมากๆเลยนะฮะแทบจะแบบอยู่ติดกันเลยดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นจุดแตกต่างจุดแรกที่เห็นได้ชัดซึ่งจริงๆเนี่ย Monstera ด่างเนี่ยมันจะมีอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับที่เรียกว่า Monstera Thai-Con นะฮะซึ่งไทคอนเนี่ยเดี๋ยวยังไงอาจจะมีคลิปที่อธิบายทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไงมันก็เป็นพันธุ์ด่างอีกพันธุ์หนึ่งที่มีการแบบดัดแปลงพันธุกรรมนะฮะขึ้นมาเป็นพันธุ์ที่แบบด่างในยีนเลยโดยที่ Monstera albo เนี่ยคือมันเป็นต้นไม้ด่างที่ต้องบอกว่ามีความเรื่องมากพอสมควรนะคือมันเป็นไม้ด่างที่เลี้ยงไปสักพักหนึ่งมันมีโอกาสนะฮะที่มันจะกลับไปไม่ด่างหมายความว่าตอนที่เราซื้อมานะฮะสมมติว่าเราซื้อมาขาวๆแบบนี้เลยนะฮะพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะมันก็จะแทงยอดใหม่แบบนี้ขึ้นมาอันนี้คือยอดใหม่ของมันที่มันกำลังโตอย่างอันเนี้ยถือว่าเป็นยอดที่มีความด่างใช้ได้เลยถือว่าค่อนข้างจะขาวนะฮะแต่มันก็จะมีโอกาสเหมือนกันที่ในอนาคตยอดที่มันแทงขึ้นมาแบบนี้มันจะเขียวทั้งใบเลยไม่มีความขาวอะไรหลงเหลืออยู่เลยและหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะไม่แทงยอดขาวอีกเลยนะครับมันก็เกิดขึ้นได้นะมันเป็นความด่างที่แบบมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเลยของ Monstera albo นะฮะซึ่งไอตัวไทคอนไม่เป็นนะครับไทคอนเนี่ยเกิดมาด่างยังไงเนี่ยด่างแบบนั้นยาวๆเลยนะครับไม่มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะฮะแล้วก็ Monstera albo เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นต้นไม้ที่มันแอบเลี้ยงยากนะครับอย่าคิดว่ามันจะเลี้ยงง่ายๆเอาวางไว้ไหนก็ได้รดน้ำนานๆทีนะครับคือปกติไม้ด่างนะครับต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงมันเป็นไม้ที่แบบไม่ได้แข็งแรงคือปกติต้นไม้สีเขียวเนี่ยมันจะมีคลอโรฟิลล์ที่เอาไว้แบบสังเคราะห์แสงนะฮะสร้างอาหารมาเลี้ยงลำต้นได้เยอะนะครับแต่พอใบที่มันเป็นสีขาวเนี่ยมันก็ไม่มีคลอโรฟิลล์ทำให้ความสามารถในการทำอาหารของมันก็น้อยลงนะฮะดังนั้นเนี่ยก็ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษไม่งั้นมันก็จะเกิดอาการใบไหม้เกิดอาการงอแงนะฮะแล้วก็แบบดูไม่สวยเลยนะครับซึ่งความด่างของต้น Monstera albo เนี่ยมันจะมีลายด่างที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะฮะอย่างอันเนี้ยก็เป็นลายด่างที่แบบคล้ายๆจะเป็นลายหินอ่อนอะไรแบบนี้นะฮะเป็นเกล็ดค่อนข้างจะสวยงามเลยหรืออย่างบางใบเนี่ยก็จะเป็นด่างแบบฮาร์ฟมูนแบบนี้ก็คือข้างนึงเขียวข้างนึงขาวนะครับอันนี้ก็จะเป็นด่างอีกแบบหนึ่งที่สวยงามมากๆเลยค่อนข้างจะนิยมกันนะฮะแต่มันก็จะมีบางต้นนะครับที่มันด่างขาวทั้งใบเลยซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าต้นที่มันด่างเนี่ยมันคือต้นที่อ่อนแอนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าใบมันขาวจั๊วเลยนะไม่มีเขียวอยู่เลยมันก็จะไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้นะครับแปลว่ามันจะอยู่ในสภาพที่มันขาวสมบูรณ์เนี่ยได้แค่ไม่นานไอ้พวกที่ใบขาวเยอะๆเนี่ยเลี้ยงไปพักหนึ่งถ้าเกิดเราคุมสภาพแวดล้อมไม่ดีนะฮะมันก็จะไม่ได้อย่างง่ายเลยคนที่จะไปเลือกซื้อ Monstera albo แบบด่างนะครับผมก็จะแนะนำว่าให้ลองเลือกซื้อต้นที่แบบมันมีส่วนที่มันเขียวบ้างคืออย่าไปเลือกต้นที่มันขาวล้วนๆเลยนะฮะเอาที่แบบมันพอมีเขียวมาแจมบ้างให้มันสังเคราะห์แสงให้มันสามารถอยู่รอดได้บ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้ต้นไม้มันอยู่ได้ยาวนะครับส่วนการเลี้ยงดู Monstera albo เนี่ยมันมีอยู่5องค์ประกอบหลักๆด้วยกันนะครับเริ่มจากน้ำก่อนคือหลายๆคนนะเวลาได้ต้นไม้มาใหม่นะฮะผมเข้าใจเพราะผมก็เคยเป็นคือเราจะอยากรดน้ำบ่อยๆเอาน้ำมาเทนะครับรดเช้ารดเย็นเอาฟอกกี้ฉีดใบเอาให้มันชื้นๆชุ่มๆนะฮะเพราะเราคิดว่าต้นไม้จะชอบอิ่มเอมนะฮะกินน้ำตลอดทั้งวันซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย Monstera เนี่ยมันเป็นต้นไม้ที่ในธรรมชาตินะครับมันจะขึ้นตามต้นไม้ใหญ่ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่ชอบสภาวะที่ดินมันชื้นมันแฉะตลอดเวลานะฮะพอใครบางคนเนี่ยรดน้ำให้มันทุกวันแล้วดินมันชื้นเกินไปมันไม่มีจังหวะให้มันแห้งเลย
รากมันจะเน่าสุดท้ายเนี่ยใบก็จะเริ่มไหม้เริ่มเหี่ยวแล้วต้นไม้ก็จะตายไปเลยกลายเป็นว่ารดน้ำเยอะไปเนี่ยก็ไม่ดีเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยการรดน้ำของต้นนี้ถ้าเกิดเราเลี้ยงในห้องแอร์นะครับคืออาทิตย์นึงครั้ง2 ครั้งก็พอแล้วอะแล้วเวลารดน้ำนะคือรดให้มันแบบทะลุเลยคือยกขึ้นมารดมันทะลุลงกระถางด้านล่างนี่เลยนะครับแล้วค่อยกลับไปเก็บไปที่เดิมนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคการรดน้ำเลยแต่ถ้าเกิดเอาไว้นอกบ้านนะครับมีไอร้อนๆหน่อยมีลมถ่ายเทดีดินแห้งเร็วอันนี้ก็อาจจะแบบ 2-3 วันครั้งก็ได้นะครับอันนี้ก็คือส่วนของการรดน้ำนะครับต้องระวังอย่ารดเยอะสำคัญมากนะครับหรือว่าบางทีง่ายนะฮะเอานิ้วจิ้มเข้าไปประมาณ1 นิ้วแรกของตัวดินน่ะถ้าเกิดมันยังมีความเย็นๆมีความชุ่มๆอยู่นะครับก็ไม่จำเป็นต้องรอมันแบบมีความแห้งๆก่อนก็ได้ส่วนที่2เนี่ยเรื่องของแสงธรรมชาติของมอนสเตล่าเนี่ยปกติเขาจะโตใต้ต้นไม้ใหญ่คือมันเป็นไม้เลื้อยมันจะไม่ได้แบบโตกลางแดดเหมือนต้นคูนต้นทองอุไรที่แบบชอบแดดจัดๆนะฮะมันจะชอบแสงสว่างแต่ไม่อยากโดนแดดโดยตรงเราไม่สามารถเอาไปตั้งกลางแดดได้นะฮะต้องตั้งไว้ที่ริมหน้าต่างหรือว่าตั้งในโซนที่แบบมันมีแสงสว่างส่องเข้ามาถึงและยิ่งเป็นต้นด่างนะครับถ้าเกิดเราต้นเนี้ยไปตั้งไว้ในที่มันมืดๆนะคือมันจะแบบโตช้าเพราะว่าส่วนที่มันสังเคราะห์แสงได้มันก็มีน้อยอยู่แล้วนะครับยิ่งต้นไหนที่มันด่างเยอะๆนะมันก็จะยิ่งโตช้านะครับแนะนำเลยว่าให้ตั้งไว้ในที่ที่แบบสว่างมากๆนะฮะแต่ห้ามโดนแดดโดยตรงถ้าเกิดมันโดนแดดเยอะๆปั๊บเนี่ยใบมันจะไหม้ใบมันจะเป็นสีดำเลยนะครับส่วนที่3เลยก็คือเรื่องของดินมันก็จะสอดคล้องกับตัวน้ำนะครับเพราะว่าดินของมอนสเตล่าเนี่ยเราต้องใช้ดินที่มันมีความโปร่งใช้แบบกาบมะพร้าวแบบ 60-70% ได้เลยอ่ะหรือว่าพวกเพอร์ไลท์ที่มันเป็นเม็ดขาวๆนะฮะคืออะไรก็ได้อ่ะที่เทเข้าไปแล้วมันจะอุ้มน้ำแค่แป๊บเดียวแล้วมันก็จะคายออกมาผมจะไม่แนะนำเลยนะครับให้ใช้ดินพวกดินก้ามปูหรือดินมูลไส้เดือนอะไรแบบนั้นนะฮะคือใช้ผสมได้นะแต่ใช้น้อยมากๆเลยเพราะว่าถ้าเกิดพอใช้เยอะปั๊บนะฮะเวลาเราลดน้ำเข้าไปปั๊บเนี่ยมันจะอุ้มน้ำเข้าไปเยอะน้ำมันจะแบบไม่ค่อยคายออกมาสักทีอ่ะแล้วมันก็ทำให้รากเน่าได้นะครับดังนั้นเนี่ยดินเนี่ยเน้นโปร่งๆเลยเอาแบบโล่งๆนะฮะเทน้ำเข้าไปปั๊บให้มันไหลออกมาแบบอย่างรวดเร็วอ่ะส่วนต่อไปคือส่วนที่ผมว่าหลายๆคนเนี่ยมองข้ามก็คือเรื่องของลมอย่างที่เราเห็นนะว่ามันมีใบแฉกแบบนี้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีที่มานะครับเพราะว่าตามธรรมชาตินะต้นเนี้ยเวลามันอยู่บนที่สูงนะฮะเวลามันเลื้อยขึ้นไปบนไม้ใหญ่ๆอ่ะมันจะต้องแบบลู่ลมอ่ะคือมันจะเจอลมธรรมชาตินะครับทำให้ต้นมันไหวแบบนี้ซึ่งถ้าเกิดใบมันทึบนะฮะไม่มีแฉกเลยอ่ะเวลาลมมันมาตกกระทบแรงๆนะฮะต้นมันก็อาจจะหักได้หรือว่ากิ่งหักมันก็เหมือนเป็นการเอาตัวรอดตามธรรมชาติมันอะดังนั้นต้นนี้นะครับมันก็ไม่ควรเอาไปตั้งในที่ที่แบบไม่มีลมเลยหรือที่มันแห้งมากๆอะผมจะตั้งไว้ในที่ที่แบบมันมีพัดลมเป่าถึงนิดนึงนะครับหรือว่ามีลมจากแอร์ทำให้ใบมันวิวๆเบาๆอะไรแบบนี้นะครับต้นนี้มันก็จะชอบมากนะครับและส่วนที่5คือส่วนของความชื้นนะครับซึ่งตัวความชื้นเนี่ยผมมีอุปกรณ์ที่มาช่วยเหลือนิดนึงก็คือตัวสร้างความชื้นแบบนี้นะฮะคือปกติแล้วเนี่ยประเทศไทยนะครับถ้าเกิดในห้องในอาคารนะฮะความชื้นเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสัก 40% 50% แถวๆนี้ชื้นมากหน่อยก็ 60แต่ปกติแล้วเนี่ยมอนสเตล่าอัลโบเนี่ยมันจะอยู่ในป่าดิบชื้นนะฮะที่ความชื้นแบบ 70 80 90% นู่นเลยดังนั้นอ่ะเราก็อาจจะช่วยจำลองสภาวะแบบนั้นให้กับต้นนี้มันได้นะฮะด้วยการที่ซื้อเครื่องสร้างความชื้นแบบนี้มามันก็จะเป่าขึ้นมาเป็นไอบอกแบบนี้นะฮะแล้วผมก็จะวางไว้ด้านหลังแบบนี้ปล่อยความชื้นเป็นแบบสภาวะแวดล้อมรอบๆนะครับให้ต้นไม้มันรู้สึกว่ามีความชื้นชุ่มฉ่ำดีนะครับอันนี้ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะซื้อมาประมาณสัก 400-500 บาทเองนะครับมันจะทำให้ใบไม่ไหม้ง่ายนะครับก็ถือว่าเป็น5อย่างที่เราอาจจะต้องควบคุมองค์ประกอบสักนิดนึงนะครับสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงอัลโบนะฮะต้นอัลโบเนี่ยมันเป็นต้นที่มีเสน่ห์ของมันนะครับก็คือความด่างของใบแต่ละใบที่มันออกมาใหม่เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลยคือมันต้องมาคอยลุ้นอ่ะใบใหม่มันจะขาวไหมมันจะเขียวไหมหรือว่ามันจะด่างแบบไหนนะฮะซึ่งมันก็เป็นความสนุกอย่างนึงแหละของคนเลี้ยงนะครับแล้วก็การดูแลเนี่ยก็ต้องบอกไปว่ามันไม่ได้ง่ายมากนะฮะแต่เอาจริงๆมันก็ไม่ได้จะต้องเป๊ะตามที่ผมพูดทุกอย่างนะครับคือบางอย่างมันก็แบบไม่ต้องดูแลขนาดนั้นก็ได้แต่บางครั้งอ่ะเวลามันแสดงอาการเช่นใบไหม้อย่างอันเนี้ยปลายมันจะเริ่มไหม้นิดนึงแล้วนะฮะเราก็อาจจะต้องมาดูสาเหตุแหละว่ามันขาดอะไรมันกำลังบอกอะไรเราอยู่นะครับก็ต้องมาคอยวิเคราะห์ดูว่าความชื้นไหมความร้อนแสงแดดไหมนะฮะซึ่งถ้าเกิดเราควบคุมทุกอย่างได้ดีนะครับต้นอัลโบเนี่ยมันก็จะโตขึ้นมาได้อย่างสวยงามเลยนะฮะโดยที่ราคาของต้นอัลโบเนี่ยช่วงนี้อาจจะแพงนิดนึงนะครับอย่างไซส์เนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ10,000อะไรแถวๆนี้ลองไปหาซื้อกันดูได้นะครับหวังว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงต้นมอนสเตล่าอัลโบนะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าเกิดผมตอบได้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะตอบให้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe channel ของเราด้วยนะครับปุ่มอยู่ทางด้านล่างขวาตรงนี้นะครับกดได้เลยนะฮะแล้วยังไงเนี่ยคลิปหน้าผมก็อาจจะมีต้นไม้พันธุ์อื่นๆมาให้ดูกันด้วยนะครับติดตามกันได้นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ